เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่าถ้าวันดีคืนดีท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับกลายเป็นฝันร้ายถล่มเราแบบไม่ทันให้ตั้งตัวเลยวันนี้เราจะพาไปดูเหตุการณ์พายุลูกเห็บครั้งประวัติศาสตร์ที่นครหลวงเวียงจันทร์ที่ต้องบอกเลยว่ามันได้เปลี่ยนโฉมหน้าของเมืองนี้ไปอย่างสิ้นเชิงโหดเกินไปคำสั้นๆแค่นี้เลยครับที่หลุดออกมาจากปากของคนที่อยู่ในเหตุการณ์แต่มันแบบสรุปทุกอย่างได้หมดเลยทั้งความตะลึงความกลัวแล้วก็ความรู้สึกที่แบบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยกับพลังของธรรมชาติที่เห็นอยู่ตรงหน้าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มขึ้นตอนบ่ายวันที่22มีนาคมที่นครหลวงเวียงจันทร์ครับจากฟ้าที่ใสๆอยู่ดีๆก็มืดครึ้มลงมาในแป๊บเดียวเลยก่อนที่จู่ๆก็มีพายุลูกเห็บขนาดยักษ์ถล่มลงมาใส่เมืองแบบที่ไม่มีใครเคยคาดคิดหรือเตรียมตัวรับมือมาก่อนเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วไอ้พายุลูกนี้เนี่ยมันต่างจากพายุอื่นๆยังไงทำไมความรุนแรงของมันถึงขั้นที่ถูกเรียกว่าไม่เคยมีมาก่อนได้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกันครับและพอพายุหยุดปุ๊บภาพแรกที่คนเห็นคืออะไรสภาพความเสียหายแบบไหนกันนะที่รอพวกเขาอยู่ลองนึกภาพตามกันดูนะครับนี่คือเสียงจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆเลยนะฮะมันไม่ใช่แค่ตกใจธรรมดาแต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนโลกกำลังจะแตกอยู่ตรงหน้าเลยครับคือภาพที่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นในชีวิตเนี่ยมันกลับปรากฏอยู่ทุกที่ทุกทิศที่มองไปเลยเอาละครับจากความรู้สึกช็อกเนี่ยเราลองไปดูความเสียหายจริงๆที่จับต้องได้กันบ้างดีกว่าว่าพายุลูกนี้มันทิ้งอะไรไว้บนบ้านเรือนแล้วก็ทรัพย์สินของผู้คนบ้างภาพที่เห็นนี่มันคือโอ้โหร่องรอยการทำลายล้างของจริงเลยครับไม่ว่าจะเป็นหลังคาบ้านเนี่ยที่เคยคิดว่าแข็งแรงนะพรุนไปหมดเลยหลังคากระเบื้องนี่ไม่ต้องพูดถึงแหลกเป็นผงเลยครับกระจกรถแตกกระจายเกลื่อนถนนตัวถังก็บุบเหมือนโดนใครเอาค้อนมาทุบเล่นเลยแม้แต่โรงงานเฟอร์นิเจอร์หรือต้นไม้ใหญ่ๆก็ยังเอาไม่อยู่ครับแล้วมันไม่ใช่แค่บ้านหลังสองหลังนะครับแต่มันพังกันไปแบบทั้งย่านเลยคนที่เห็นกับตาเขาเล่าว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหนเนี่ยก็เห็นแต่ภาพเดียวกันหมดคือบ้านที่พังยับเยินเหมือนกับว่าทั้งเมืองโดนถล่มไปพร้อมๆกันเลยเอาละครับมาถึงตัวการสัมพันธ์ของเรื่องนี้กันบ้างก็คือลูกเห็บนี่แหละครับแต่มันไม่ใช่ลูกเห็บธรรมดานะที่เราจะมาดูกันลองคิดดูสิครับว่าพายุมันต้องตกหนักขนาดไหนคือขนาดว่ามันหยุดตกไปเป็นชั่วโมงแล้วนะแต่กองลูกเห็บยังสูงท่วมพื้นอยู่เลยยังไม่ละลายด้วยซ้ำเหมือนภูเขาน้ำแข็งย่อมๆเลยครับและนี่คือขนาดของมันครับไม่ใช่เม็ดเล็กๆนะแต่บางลูกเนี่ยใหญ่เท่ากำปั้นเลยลองนึกดูว่าถ้าของแบบนี้มันหล่นลงมาจากฟ้าเนี่ยพลังทำลายล้างมาจากขนาดไหนคือมันไม่เหมือนพายุแล้วครับมันเหมือนโดนหินถล่มใส่มากกว่าแต่ว่าท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นครับคือมีชาวบ้านบางคนพูดติดตลกเฉยเลยว่าจะเก็บลูกเห็บยักษ์เนี่ยไปทำน้ำแข็งใส่เครื่องดื่มซึ่งมันอาจจะฟังดูเป็นมุกตลกร้ายนะฮะหรือบางทีมันอาจจะเป็นวิธีที่คนเราใช้รับมือกับสถานการณ์ที่มันเลวร้ายเกินจะรับไหวก็ได้โอเคเราเห็นความเสียหายทางวัตถุไปแล้วทีนี้เรามาดูกันที่ผลกระทบทางจิตใจกันบ้างดีกว่าว่าพายุลูกนี้เนี่ยมันทิ้งอะไรไว้ในใจของผู้คนบ้างครับคือท่ามกลางซากปรักหักพังทั้งหมดเนี่ยประโยคที่ว่าบุญแล้วที่ไม่มีใครตายนี่แหละครับอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้เพราะถึงของที่สร้างมาทั้งชีวิตมันจะพังไปต่อหน้าต่อตาแต่การที่ทุกคนยังรอดปลอดภัยนั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วเป็นเหมือนปาฏิหาริย์เลยครับสรุปก็คือสภาพจิตใจของคนตอนนั้นเนี่ยคือช็อกกันหมดครับและทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันเป๊ะเลยว่านี่มันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตจริงๆเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่ไม่มีใครคาดคิดว่าต้องมาเจอเอาล่ะครับก็มาถึงช่วงท้ายกันแล้วเราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดแล้วก็ดูกันว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ครั้งนี้บ้างครับถ้าให้สรุปเรื่องนี้ง่ายๆเลยก็คือพายุประวัติศาสตร์ครั้งนี้ได้ทิ้งเมืองทั้งเมืองไว้กับความตกตะลึงแล้วก็ทิ้งโจทย์ใหญ่ไว้ให้ทุกคนต้องกลับมาคิดว่าจะทำยังไงกันต่อจะประเมินความเสียหายแล้วก็เริ่มต้นสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่จากศูนย์ได้ยังไงและนี่ก็คือคำถามสำคัญที่สุดครับที่เหตุการณ์นี้ทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันคือในวันที่เรื่องร้ายๆเรื่องสภาพอากาศสุดขั้วแบบนี้มันไม่ได้ไกลตัวเราอีกต่อไปแต่มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องปกติใหม่แล้วพวกเราในฐานะสังคมโลกจะเตรียมตัวรับมือกับมันยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามครับ